สวัสดีครับใครก็เข้าครัวนะครับวันนี้นะมีเมนูที่ใครหลายๆคนต้องชอบแน่เลยนะครับนั่นก็คือเมนู3ชั้นทอดกรอบนะครับกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูส่วนผสมกันเลยครับส่วนผสมของเมนู3ชั้นทอดกรอบกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับก็จะมี3ชั้นสไลด์นะครับแล้วก็แป้งทอดกรอบครับน้ำเย็นอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ใช้หมักหมูนะครับก็จะมีซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวแล้วก็พริกไทยครับอันนี้ก็เป็นส่วนผสมของน้ำจิ้มนะครับก็จะมีหอมแดงซอยนะครับผักชีใบเลื่อยนะครับต้นหอมซอยพริกป่นครับน้ำมะขามเปียกครับข้าวคั่วน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลครับส่วนผสมก็ครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับเรามาเริ่มทำหมู3ชั้นทอดกันเลยนะครับเราจะหมักหมู3ชั้นก่อนนะครับนี้นะก็จะใส่นะครับพริกไทยนะครับลงไปแล้วก็ซีอิ๊วขาวครับอันนี้นะก็ใส่น้ำมันหอยนะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับแล้วเราจะหมักไว้ประมาณ20นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปคลุกกับแป้งแล้วไปทอดครับระหว่างที่รอหมักหมูนะครับเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันก่อนนะครับแล้วก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปก่อนครับน้ำปลาครับน้ำตาลทรายครับแล้วก็คนให้น้ำตาลละลายก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบเปรี้ยวนะครับนี้สามารถเติมน้ำมะนาวลงไปได้นะครับน้ำตาลก็ละลายนะครับแล้วก็ใส่พริกครับก็ข้าวคั่วครับก็คนครับจากนั้นก็ใส่นะครับผักชีใบเลื่อยครับหอมแดงแล้วก็ต้นหอมซอยครับแล้วก็คนให้เข้ากันครับเราก็จะได้น้ำจิ้มแจ่วแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปทอดหมูกันครับเราจะมาเริ่มทอดหมูกันนะครับอันนี้หมูที่เราหมักไว้เมื่อกี้นะครับแล้วก็จะใส่แป้งทอดกรอบนะครับลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำเย็นนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันครับมันก็จะเหนียวประมาณนี้นะครับแล้วน้าก็ตั้งน้ำมันไว้แล้วนะครับใช้ไฟกลางนะครับเราใช้เวลาทอดประมาณ20นาทีนะครับก็ใส่ลงไปเลยตัวหมูนี่ก็จะบางนะครับแล้วก็กรอบนะครับตัวหมูสไลด์นี่เราขอให้ทางร้านเขาสไลด์มาให้เลยก็ได้นะครับหรือว่าจะสไลด์เองก็ได้ครับเดี๋ยวนะก็จะทอดให้หมูนะครับเหลืองนะครับกรอบนะครับแล้วเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากทำตามนะครับสามารถเข้าไปดูอัตราส่วนได้ที่เว็บไซต์ของเรา foodtravel.tv นะครับสำหรับวันนี้น่าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ